พี่น้องมาอยู่ฤดูร้อนเขาโอ้มันจะลงในกูได้หรือไม่เอ้ยไก่กินป่าเลยพี่น้องเป็นลักษณะนี้เนาะไปเดี๋ยวได้หน่อยเนาะโอ้โหเอ้ยตะไลขนาดตะไลขนาดเห็นยังเลยพี่น้องเอ้ยยังหน้ากระจิ๋วข้อยังหน้าครับยังหน้ากระจิ๋วไปแล้วครับครึ่งนึงครับนี่ก็สดๆครับสดๆเลยสดๆเลยยับไปเบื้องข้างหน้าเบื้องหัวว่าหันนี่ครับมาไทยมาทันได้ยุดดูร้อนครับผมวันนี้มันคืออะไรวะ21 22นอนนี่เนาะออกมาเรียบร้อยแล้วครับอุ้ยไปแล้วนี่บรรยากาศตอนนี้ขอบคุณสิยั่งเลยเนี่ยแมมเอ้ยร่มแมมแข็งแต่โอ้ตายพัดไปน้ำซะเลยแมงเลยว่อนกับว่อนครับร่มกับร่มแห้งวันนี้วันที่เท่าไรเนาะวันที่เป็นเนี่ยสาเป็นบ้านการเรื่องกับผมอะไรก็แห้งแล้วธรรมชาติร่มกับตึ๊บเป็นให้ดูยากซะเลยเกินโอ้อยู่แล้วไปก่อนละว่าตัวลมไหมก็เห็นยังเลยพี่น้องไงกุ๊บป่าเลย